คลิปนี้มาชมวิธีการเปลี่ยนรหัสของตู้เซฟยี่ห้อ Export นะครับตู้เซฟที่วางขายในออนไลน์ราคาถูกที่สุดณตอนนี้นะครับราคาไม่ถึงพันนะครับผมเอามาทำวิธีให้ชมเผื่อใครที่ซื้อมาใช้ก็จะได้ทำง่ายๆนะครับปกติแล้วรหัสเริ่มต้นในการเปิดเซฟก็คือ159กด B นะครับก็จะสามารถหมุนได้นะครับผมจะปิดก่อนนะรหัสเริ่มต้นตอนนี้เปิดไม่ได้นะครับรหัสเริ่มต้น159 B ready สีเขียวแล้วภายใน5วิคุณจะต้องเปิดนะครับโอเคในการเปลี่ยนรหัสตู้เซฟคุณจะต้องใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับคุณจะต้องกดเอาไว้ด้วยจะมีปุ่มเดียวตรงนี้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่โอเคใส่ไปแล้วควบคุมได้แล้วนะครับฝั่งนี้มีกรอน2ตัวมีแค่นี้นะครับคราวนี้ในการเปลี่ยนรหัสตู้เซฟนะครับให้กดปุ่มสีแดงด้านหลังเมื่อสักครู่กดครั้งหนึ่งครับโอเคจะมีไฟสีส้มขึ้นมาตรงนี้นะครับให้คุณกดรหัสใหม่เลยนะผมจะกด4 5 6 2 5 8 0ตามนี้แล้วก็กดตัว B ครับ Enter เป็นการยืนยันนะครับแค่นี้คุณก็จะได้รหัสเซฟใหม่แล้วนะครับผมจะล็อกนะโอเคตอนนี้ล็อกอยู่นะครับเปิดไม่ได้นะหลังจากนั้นก็กดรหัสครับ4 5 6 2 5 8 0 Enter นี่นะครับก็สามารถเปิดได้แล้วล็อกแล้วนะครับถ้าผมกดก็จะโปรซีดอยู่ไม่ผ่านครับมีการนับถอยหลังนะครับเหมือนจะล็อกเขาจะล็อกไปสักพักหนึ่งถึงจะสามารถกดอนุญาตครั้งถัดไปได้นะครับก็ปล่อยให้เขาดาวไปนะครับโอเคพร้อมกดใหม่แล้วกดรหัสครับไม่ใช่นะครับเอาใหม่ขาดไปตัวหนึ่งไม่ได้ครับกด B โอเค ready แล้วกดเปิดได้ครับหมุนเปิดได้ปกติพร้อมแล้วครับคุณสามารถที่จะใช้งานตู้เซฟได้ง่ายๆราคาถูกด้วยตัวนี้ดูเหมือนจะราคาไม่ถึงพันนะผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปการใช้งานหลักการก็มีเท่านี้นะครับมีแค่การใส่รหัสผ่านเริ่มต้นตั้งรหัสผ่านแล้วก็ใช้งานขั้นพื้นฐานที่เหลืออยู่ก็เอาไปขันติดกับบริเวณที่คุณต้องการให้ตู้เซฟนี้อยู่ขันด้านหลังด้วยน็อตกับผนังที่คิดว่าเซฟที่สุดแล้วก็จะดึงออกไม่ได้ตู้เซฟก็จะถูกล็อกไว้ตรงนั้นนะครับไม่มีใครที่จะถอดดึงไปได้ต้องทุบต้องดึงผนังพังเท่านั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เขียนป้ายปิดตรงนี้ให้ดีให้ดูเนียนๆหน่อยนะครับพร้อมกับเก็บกุญแจให้ดีตัวนี้เป็นกุญแจฉุกเฉินเขาบอกว่าเป็น emergency key นะครับมันก็คือกุญแจกรณีที่เราแบตเตอรี่หมดถ้าแบตเตอรี่หมดตัวนี้ก็จะเปิดไม่ได้คุณต้องให้กุญแจอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นแนวนี้ตู้เซฟตัวนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะเป็นของที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับก่อนหน้านี้ดูราคาแล้วซื้อไม่ไหวราคาที่ 5,000 ถึง 10,000 นะครับตอนนี้ราคามาไม่ถึงพันเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ลองเข้าไปดูนะหลายๆคนซื้อมาแล้วก็คอมเมนต์ว่ายังไงลองไปอ่านเองลองตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับตัวนี้เป็นสินค้าทางเลือกนะจาก AFF Mall ร้าน Export นะครับก็รีวิวสินค้าเป็นทางเลือกเอาไว้ให้เป็นสินค้าที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ความต้องการหลายๆคนอยู่นะครับแต่ในคลิปนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ